วัสดีครับยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกนะครับเกี่ยวกับ AI Automation สวัสดีค่ะครับซึ่งมันก็คือการเอาปัญญาประดิษฐ์หรือ AI เนี่ยมาทำงานร่วมกับระบบอัตโนมัติวันนี้เราจะมาดูกันว่าเทคโนโลยีนี้มันคืออะไรกันแน่แล้วก็มีเครื่องมือตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากชื่อ N8N มันเข้ามาช่วยตรงไหนได้บ้างค่ะ AI automation เนี่ยจริงๆก็คือการใช้ AI เข้ามาช่วยให้ระบบอัตโนมัติมันเก่งขึ้นไปอีกเป้าหมายก็เพื่อลดการพึ่งพาคนในกระบวนการทำงานต่างๆนะคะลดคนลดงานซ้ำๆสินะครับใช่ค่ะแล้วก็ลดความผิดพลาดด้วยทำให้ตัดสินใจได้เร็วขึ้นแล้วก็สร้างvalue ให้ธุรกิจได้มากขึ้นตัวอย่างที่เห็นภาพชัดๆก็คือระบบประมวลผลเอกสารอัตโนมัติที่แบบใช้ AI อ่านข้อมูลจากเอกสารหรือ OCR นะคะแล้วก็ใช้ Machine Learning ช่วยวิเคราะห์ข้อมูลจากเอกสารกองใหญ่ๆได้เองเลยรวดเร็วแล้วก็แม่นยำด้วยค่ะอืมฟังดูมีประโยชน์มากครับแต่ว่าการจะสร้างระบบแบบนั้นขึ้นมาเองเนี่ยมันคงซับซ้อนน่าดูเลยนะครับเครื่องมือตัวหนึ่งชื่อ N8N อ่านว่า N8N ใช่ไหมครับใช่ค่ะ NSN มันเข้ามาช่วยให้เรื่องยากๆพวกนี้ง่ายขึ้นได้ยังไงบ้างครับตัวนี้ค่ะตัว NSN เนี่ยมันเป็นเครื่องมือสำหรับสร้าง workflow อัตโนมัติค่ะเป็นแบบ open source ด้วยจุดเด่นสำคัญเลยคือเป็นแนว no code low code no code low code ค่ะคือทำให้เราสร้างหรือจัดการกระบวนการทำงานอัตโนมัติได้โดยที่ไม่ต้องเขียนโค้ดเยอะหรืออาจจะเขียนแค่นิดหน่อยเท่านั้นเองมันเหมือนเป็นตัวกลางคอยเชื่อมบริการต่างๆเชื่อม API หรือลอจิกที่เราอยากให้ทำงานต่อๆกันนะคะทั้งหมดนี้ทำผ่านหน้าจอที่เห็นภาพรวมได้ง่ายๆเลยเป็นวิชวล อ๋อเห็นภาพเลยครับถ้าให้เปรียบเทียบนะคะ ก็อาจจะนึกภาพเหมือนเอาความง่ายในการเชื่อมแอปแบบ Zapier มารวมกับความสามารถในการสร้างลอจิกซับซ้อนแบบเห็นภาพเหมือน Node-RED แล้วก็ยังแทรกโค้ด Python หรือ JavaScript เข้าไปเพิ่มได้ด้วย โหยืดหยุ่นมากเลย ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญมากๆอีกอย่างคือ เราติดตั้งแล้วก็รันบนเซิร์ฟเวอร์ของเราเองได้เลย หรือที่เรียกว่า self hosted อะค่ะ อ๋อ self hosted คือรันเองได้ ไม่ต้องพึ่งพาคลาวด์อย่างเดียว แบบนี้มีข้อดีอื่นๆ นอกเหนือเรื่องคุมข้อมูลหรือความปลอดภัยไหมครับ มีแน่นอนค่ะ หลักๆเลยก็คือความยืดหยุ่นนี่แหละค่ะ ทั้งเรื่องค่าใช้จ่ายที่เราควบคุมได้เต็มที่ การปรับแต่งที่แทบไม่มีข้อจำกัดเลย แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องvendor lock-in ด้วยค่ะ เข้าใจแล้วครับ แล้วเขาก็รองรับการเชื่อมต่อหรือ integrations เยอะมากๆเลยนะคะ มีมากกว่า 350 ตัวเลย 350เลยครับ ค่ะตั้งแต่เครื่องมือทำงานทั่วไปมากๆ อย่าง Google Sheets Slack Telegram Gmail หรือพวกฐานข้อมูลต่างๆ ไปจนถึงเครื่องมือ AI เฉพาะทางเลยค่ะ อย่าง Hugging Face OpenAI หรือ LangChain ก็มีให้เชื่อมต่อ เดี๋ยวนะครับ เชื่อมต่อได้ถึงระดับ AI API อย่าง OpenAI หรือ Hugging Face โดยตรงเลยเหรอครับ ใช่ค่ะ มีโนดสำเร็จรูปให้ใช้เลย โอ้โห แสดงว่าเราเอามาสร้าง workflow ที่มี AI เป็นแกนหลักได้แบบจริงจังเลยสิครับ ถูกต้องค่ะ เราเอามาประยุกต์ใช้ได้เยอะมากๆเลย เช่นส่งอีเมลอัตโนมัติ หรือดึงข้อมูลจากเว็บมาแล้วส่งไปให้ AI วิเคราะห์ต่อ หรือแม้กระทั่งที่ฮิตๆกันคือผูก Large Language Model หรือ LLM อะค่ะ พวก GPT อะไรแบบนี้ อ๋อ พวก Chat GPT ใช่ค่ะ เอามาผูกเข้ากับแชทแพลตฟอร์มอย่าง Line หรือ Telegram ทำเป็นบอทได้เลย ทำบอทได้เลย ค่ะ แล้วก็ยังเขียนโค้ดสั้นๆ แทรกเข้าไปได้ด้วย ถ้าต้องการลอจิกที่ซับซ้อนขึ้น แถมยังตั้งเวลาให้ทำงานซ้ำๆได้อีก เหมือนพวก cron job เลยค่ะ ตั้งเวลาได้ด้วย ค่ะ แล้วตัว Visual Editor ที่เป็นแบบลากวางหรือ drag and drop ก็ช่วยให้การสร้าง flow พวกนี้ง่ายขึ้นมากๆค่ะ อืมจุดนี้สำคัญมากเลยนะครับ เพราะมันเหมือนเปิดประตูให้คนทั่วไปหรือทีมเล็กๆ ก็สามารถสร้างระบบ AI อัตโนมัติที่ค่อนข้างซับซ้อนได้ ซึ่งเมื่อก่อนนี้อาจจะต้องใช้ทีมเอนจิเนียร์ใหญ่ๆเลยทีเดียว ใช่เลยค่ะ ตัวอย่างการใช้งานที่แบบเห็นภาพชัดๆให้ดูบ้างไหมครับ มีค่ะ มีหลายตัวอย่างเลยอย่างเช่น อันแรก AI สรุปอีเมลค่ะ คือตั้งเว็บฮุกให้ NSN รอรับอีเมล พอมีอีเมลใหม่เข้ามาปุ๊บ ก็ส่งเนื้อหาไปให้ AI อย่าง GPT-4 สรุปใจความสำคัญให้ แล้วก็ส่งสรุปกลับไปที่ Gmail หรือจะส่งเข้า Slack ก็ได้ โห สะดวกเลย ไม่ต้องอ่านเมลยาวๆเอง ใช่ค่ะ หรืออีกตัวอย่างคือเชื่อม Line Bot กับ GPT-4 อันนี้ก็ตรงไปตรงมาเลย รับข้อความจากผู้ใช้ใน Line ผ่านเว็บฮุก
แล้วก็ส่งต่อไปให้ GPT-4 ประมวลผลผ่าน OpenAI Node ที่มีใน NSN พอได้คำตอบจาก GPT-4 ก็ส่งกลับไปให้ผู้ใช้ใน LINE ได้ทันทีเลย ทำลายบอทฉลาดได้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ ค่ะ แล้วก็มีตัวอย่างแบบ cron job ด้วย เช่น ตั้งเวลาให้ workflow ทำงานทุกชั่วโมง ให้ไปดึงราคาหุ้นล่าสุดมา แล้วก็เช็คเงื่อนไขที่เราตั้งไว้ ถ้าเข้าเงื่อนไข เช่น ราคาตกถึงจุดที่กำหนด ก็ให้ส่งแจ้งเตือนผ่าน Telegram ทันที อะไรแบบนี้ค่ะ โอ้โห ทำได้หลากหลายจริงๆครับ ดูแล้วน่าจะเป็นเครื่องมือที่ถูกใจนักพัฒนาหรือคนที่สนใจด้าน AI มากๆเลยนะครับทำไมกลุ่มนี้ถึงสนใจ NSN เป็นพิเศษล่ะครับ อืม หลักๆเลยก็เพราะว่ามันทำงานร่วมกับพวก LLM LangChain หรือโมเดลจาก Hugging Face ได้ค่อนข้างง่ายค่ะ อย่างที่บอกคือมีโหนดสำเร็จรูปให้ใช้เยอะ แล้วก็มันเป็นมิตรกับ API มากๆ แล้วการที่มันเปิดให้เขียนโค้ด Python หรือ JavaScript แทรกเข้าไปได้เนี่ย ก็เป็นอะไรที่นักพัฒนาชอบมากๆค่ะ เพราะมันให้อิสระ อ๋อ คือต่อยอดได้เยอะ ใช่ค่ะ ที่สำคัญมากๆอีกอย่างคือ มันเป็น Open Source แล้วก็ติดตั้งใช้งานเองได้ไม่ยากเลย ใช้ Docker หรือ NPM ก็ได้ ถ้ามองภาพรวมนะคะ เข้ามาช่วยลดช่องว่างทำให้การทดลองหรือสร้างสรรค์ AI automation เนี่ย มันเป็นไปได้ในวงกว้างขึ้น ไม่จำเป็นต้องจำกัดอยู่แค่ในองค์กรใหญ่ๆ ที่มีทรัพยากรเยอะๆ อีกต่อไปแล้วค่ะ ครับ สรุปได้ชัดเจนเลยว่า AI automation เนี่ยกำลังเปลี่ยนวิธีที่เราทำงานไปเยอะมากจริงๆ แล้วเครื่องมือ Open Source อย่าง N8N ก็เป็นเหมือนตัวเร่งปฏิกิริยาสำคัญเลย ที่ทำให้เทคโนโลยีที่ดูทรงพลังมากๆแบบนี้ มันเข้าถึงได้ง่ายขึ้น แล้วก็นำไปปรับใช้สร้าง Workflow อัตโนมัติที่ซับซ้อนได้หลากหลายขึ้นมากๆ แม้ว่าจะไม่ได้มีทักษะเขียนโค้ดแบบเชี่ยวชาญขั้นสูงก็ตามนะครับ ถูกต้องเลยค่ะ และสำหรับใครที่ฟังแล้วสนใจ อยากจะลองออกไปเล่นหรือศึกษาเพิ่มเติมนะคะ สามารถไปดาวน์โหลดมาติดตั้งรันเองได้ฟรีเลยที่เว็บไซต์ n8n.io n8n.io นะครับ ค่ะ แล้วก็ถ้าอยากดูโค้ดโครงการก็เข้าไปดูได้ที่ GitHub ค่ะ github.com/n8n/n8n เยี่ยมเลยครับ ขอบคุณสำหรับข้อมูลมากๆครับวันนี้ ยินดีค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามทิ้งไว้ให้ลองคิดตามกันดูนะครับ ว่าเมื่อเครื่องมือที่ทั้งส่งพลัง แล้วก็ยืดหยุ่นมากๆมันอยู่ในมือเราแล้ว ลองจินตนาการดูสิครับว่า มีกระบวนการอะไรซ้ำๆซากๆในชีวิตประจำวัน หรือในการทำงานของเราบ้าง ไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ ที่เราอาจจะเคยคิดว่า น่าจะทำให้มันอัตโนมัติได้นะ แต่ก็ติดว่าไม่รู้จะเริ่มยังไง ตอนนี้มันอาจจะถึงเวลาที่เราจะลงมือสร้าง workflow นั้นขึ้นมาจริงๆเราก็ได้นะครับ